ก็เลยร้องไห้มานั่งเป็นยังไงเจอพี่สาวพี่หมอสบายสีชมพูก็ผ้าถุงสีทองเขาเลยบอกว่ารอมาตั้งนานมากทำไมเพิ่งมาสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่วัดตะเคียนทองตำบลแกลงอำเภอเมืองจังหวัดระยองเป็นวัดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดระยองเป็นที่ศรัทธาและเลื่อมใสของชาวระยองและพื้นที่ใกล้เคียงและมีเกจิอาจารย์ชื่อดังด้านความแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายที่ละสังขารนั่นคือหลวงปู่กวนซึ่งเป็นหนึ่งในพระวิปัสสนากรรมฐานชื่อดังรวมถึงมีสถานที่ปฏิบัติธรรมให้ชาวพุทธได้ฝึกกรรมฐานอีกด้วยหากใครอยากแคล้วคลาดปลอดภัยแนะนำมาลอดใต้ศีรษะท่าน3 รอบพร้อมอธิษฐานจิตให้เป็นดังสมหวังทุกประการแต่ในระหว่างการถ่ายทำนั้นก็มีเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดกับเพื่อนผมคนหนึ่งมาชมเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ได้ถูกบันทึกไว้ในกล้องอีกตัวหนึ่งไงอาการดีขึ้นหรือยังคนเยอะคนเยอะเอ๋ก็ทำบุญก็แผ่กุศลไปด้วยพี่อะไรพี่เป็นพี่สาวกันเป็นพี่น้องกันใช่ไหมเอาแล้วเจอพี่น้องกันแล้วค่ะที่พัดผ้ากันเลยเป็นพี่น้องกันใช่ไหมเดี๋ยวลองไปคุยตรงนั้นดูไหว้ตรงนี้ก่อนมาแล้วถึงว่าทำไมเราต้องได้มาใช่ไหมนี่นะคะเห็นกันสดๆเลยนะตอนเดินรู้แล้วว่าเขียนไปไหว้พระกันจ้ะไหว้พระชมกันต่อเลยและต้องขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่ทันตั้งตัวมานั่งเป็นยังไงเจอพี่สาวพี่หมอไม่ตอนแรกเดินเข้ามาใช่ไหมไม่รู้ว่าแม่ตะเคียนเข้าใจว่าเหมือนที่เราเห็นเป็นต้นไม้ที่ตัดไปแล้วเป็นท่อนหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่รู้ว่าแบบเป็นท่อนแบบนี้แล้วเดินเข้ามาเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นก็เลยมองดูก็เลยเป็นชายสบายสีชมพูก็ผ้าถุงสีทองเขาเลยบอกว่ารอมาตั้งนานมากทำไมเพิ่งมาน้องมันก็รอมาเองอ่ะเหมือนเขารอเราใช่ไหมน้องก็กั้นไม่ไหวไปอ่ะกั้นตั้งนานแล้วอ่ะจนแบบนิวมันเดินมาก็แบบอยากร้องไห้ก็เลยแบบร้องเลยปกติก็ไม่ได้เป็นขนาดนี้แรกเลยนะจริงๆดูสีน้ำตาลก็ไหลมาเรื่อยๆมันกั้นไม่อยู่อ่ะหน้าดำเหมือนนะไม่ได้เอาไฟมาไม่เลยเป็นเจ้าที่แบบที่เราคอยมานานแสนนานไม่กล้าเตรียมตัวเลยไม่ได้เอาไฟเอาไม้มาเลยใช่ไม่รู้ว่าเป็นแบบนี้เลยเป็นครั้งแรกนะที่ไหนเจ้าแม่ตะเคียนอยู่ตรงไหนล่ะเราเจอเจ้าแม่ตะเคียนข้างนอกใช่ปะไปดูเลยซื้อได้ครับ
กี้เป็นยังไงอาการเป็นยังไงวะก่อนที่จะมาที่นี่ที่เขาบอกว่ามีแม่ตะเคียนใช่ไหมเข้าใจว่าเป็นท่อนไม้เป็นท่อนไม้ไม่ใช่ต้นไม้แบบนี้แต่เดินเข้าไปด้วยความเข้าใจของเราถูกป่ะว่าเราเหมือนท่อนไม้ทั่วไปถูกป่ะคิดว่าอย่างนั้นตอนแรกที่จะมาที่นี่ไม่ได้รู้อะไรเลยเพื่อนชวนมาก็คือจะมาไหว้หลวงพ่อใช่กะจะมาไหว้หลวงพ่อแล้วทีนี้พอเดินเข้ามาก็เลยมีความรู้สึกว่ามีพลังงานมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นน่ะให้อยู่ตรงนั้นแต่ก็เลยมองเอ้าก็เป็นต้นไม้เอ้าแม่ตะเคียนเหรอก็เลยแบบเข้าใจว่าเป็นท่อนไม้แต่นี่เป็นต้นแล้วสักพักหนึ่งก็เห็นแบบเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยสวยมากสบายสีชมพูเห็นเลยใช่ไหมเห็นสบายสีชมพูแล้วก็เป็นผ้าถุงสีทองสบายสีชมพูผ้าถุงสีทองใช่แล้วเขายิ้มให้แบบผมยาวผมสั้นผมยาวเลยยาวถึงเอวเลยสวยเลยใช่ไหมสวยเลยดูเป็นผู้หญิงไทยเลยกำลังถามว่าดูเป็นหน้าตาแบบคนโบราณเลยใช่ปะใช่ขาวสวยเลยแบบประมาณแบบผู้หญิงไทยในวังอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็เขาก็บอกว่าทำไมเพิ่งมาเนี่ยพี่คิดถึงมากเลยนะโอ้ยแบบรอนานมากทำไมเพิ่งมาอะไรเงี้ยก็เลยยืนอยู่ตั้งนานแบบกั้นแบบไม่อยากจะร้องคือพอเขาพูดคำนี้แล้วแบบมันเหมือนมันจะร้องแล้วแบบยืนกั้นอยู่ตั้งนานรอเพื่อนเข้าห้องน้ำพอเพื่อนเดินนะไม่ไหวแล้วอ่ะนิ้วแบบอยากร้องไห้อ่ะแล้วก็ร้องเลยอ่ะเรารู้สึกตั้งแต่ตอนไหนตั้งแต่ตอนเห็นต้นตะเคียนหรือว่าตอนเรานั่งสมาธิตั้งแต่ตอนเห็นต้นตั้งแต่ตอนเดินเข้าไปแล้วมีความรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นเรียกเราเนี่ยมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นแล้วก็เลยเดินไปก็เลยไปเดินดูเอ้านี่ต้นอะไรอ่ะก็เลยเห็นแบบนั่นแหละก็เห็นยืนอยู่นั่นแล้วก็ยิ้มให้แบบเหมือนคิดถึงเขายิ้มให้ฟิวประมาณแบบคิดถึงอะไรประมาณเป็นพี่น้องที่พัดพากันมาอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะคะแต่ว่าก็ไม่เคยเป็นแบบนี้นะรู้ว่าตัวเองเห็นแหละเห็นอะไรแบบนี้แต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบมีความรู้สึกแบบนี้ก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์นะว่านี่จริงๆโอเคขอเรียกพี่สาวไม่บอกหน้านี้ไม่บอกโอเคไม่บอกอันนี้แต่พี่สาวให้เลขมาอยู่เดี๋ยวรอดูกันว่าหวยจะถูกหรือเปล่าให้มาเรียงเองด้วยนะให้มา3 ตัวแต่เอาไปเรียงเองโอเคขอบคุณมากเราไปกันต่อทำไมดิ728สลับกันได้นะไปหาเลขนี้ไปเลยไปต่อไปแล้วก็ตามล่าหาเลขก่อนเราไม่ต้องขูดนะเราไม่ต้องขูดนะเรื่องราวทั้งหมดนี้อาจเป็นแค่ความบังเอิญหรือโชคชะตานำพากันแน่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ่ายทำวันที่23 กรกฎาคม 2566เราจะจากกันไปด้วยผลการตรวจลอตเตอรี่งวดวันที่31 กรกฎาคม 2566พวกเราถูกรางวัล3 ตัวท้ายกันนะครับ